ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยลักษณะของตัวคอนเซนต์เนี่ยมันมีผลตามมาอยู่แล้วก็คือเจ้าของเนี่ยสามารถจะถอนได้ทุกเมื่อนะครับแล้วเราก็ต้องมานั่งคอยอัปเดตคอยดูว่าตกลงเขาถอนไม่ถอนบางทีกรณีคอนเซนต์เนี่ยเจอให้ครั้งหนึ่งแบบหนึ่งให้อีกครั้งหนึ่งแบบหนึ่งสรุปแล้วครั้งที่1หรือครั้งที่2ควรจะเอามาใช้อะไรเงี้ยนะครับก็มีประเด็นอีกเหมือนกันนะครับถ้ากังวลใจเรื่องการที่คนมาขอถอนเนี่ยทำไมเราไม่เขียนขั้นตอนการถอนสัก5 หน้า 10 หน้าถามคำถามสัก100 คำถามก่อนที่จะให้อนุญาตให้ถอนคอนเซนต์อย่างนี้ทำได้ไหมครับคุณกิติยานีอันนั้นอาจจะทำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่ากฎหมายเนี่ยบอกว่าการขอถอนความยินยอมเนี่ยก็ต้องง่ายเหมือนตอนให้ความยินยอมนั่นหมายถึงว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีบริษัทไหนที่ก่อนจะขอความยินยอมจะบอกให้ตอบแบบสอบถามสัก10 หน้า100 หน้าก่อนใช่ไหมคะดังนั้นตอนที่ถอนก็ควรจะง่ายเช่นเดียวกันเนี้ยค่ะถ้างั้นผมเปลี่ยนผมไม่เอาคำถาม100 คำถามก็ได้ผมขอเก็บเงินสัก50 บาทเป็นค่าธรรมเนียมในการถอนผมไม่ได้เอากำไรนะครับเพราะว่าเอาแค่มาจ่ายเงินเดือนพนักงานที่มาดูแลเรื่องการถอนคอนเซนต์อย่างนี้ทำได้ไหมครับไม่ได้หากำไรนะครับต้องถามกลับเลยค่ะว่าแล้วตอนที่ขอคอนเซนต์ได้เก็บเขา50 บาทหรือเปล่านะคะไม่ได้เก็บเพราะว่าอยากให้คนเข้ามาเยอะๆอ๋อถ้าไม่ได้เก็บเนี่ยตอนถอนจะไปเก็บเขาคงไม่ได้นะคะแล้วเราลิสต์ทุกอย่างไปสมมุติว่าเราลิสต์ทุกอย่างไปบน consent form หมดเลยแล้วหรือบอกว่าติ๊กเดียวแล้วก็ agree to the whole policy อย่างเงี้ยค่ะนั่นหมายถึงว่าเมื่อไหร่ที่ถอนข้อยกวัตถุประสงค์ทั้งหมดอะค่ะก็จะหลุดทีเดียวแต่ช่วงที่เราทำ data mapping แล้วเราต้องทำกันตั้งหลายเดือนเนาะเพราะเราจะต้องดูว่าวัตถุประสงค์ไหนจริงๆที่อาจจะสัก 80% อยู่ที่ข้อยกเว้นความยินยอมได้ 20% อาจจะมีข้อยกเว้นอะไรอื่นๆหรือว่า 5% ที่เหลืออันเนี้ยเท่านั้นที่ต้องมาใส่ใน consent form แล้วเราก็ใส่แค่วัตถุประสงค์ 5% นั้นถ้าเมื่อไหร่ลูกค้าขอถอนความยินยอมก็จะหลุดไปแค่ 5% ของวัตถุประสงค์แล้วที่เหลืออีก 95% บริษัทก็ยังใช้ต่อได้บริษัทไม่ถูก disrupt